ยางกระบะที่ดีเลือกยังไงมีวิธีดูยังไงคลิปนี้มีคำตอบครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้ไทยบิดด้วยนะครับพวกเราจะได้มีกำลังใจในการผลิตเกี่ยวกับเรื่องการให้ข้อมูลยางต่อๆไปนะครับสวัสดีครับวันนี้ไทยบิดกลับมาอีกครั้งนะครับมาเอาใจเพื่อนๆที่ใช้รถกระบะสแตนดาร์ดนะครับหรือเรียกง่ายๆก็คือรถกระบะตัวเตี้ยนะครับเราจะมาบอกวิธีว่าเราจะเลือกซื้อยางสำหรับรถกระบะยังไงให้มันคุ้มค่าแล้วก็ดีที่สุดไปติดตามชมกันครับต้องบอกว่ารถกระบะในบ้านเราเนี่ยมีปริมาณที่มากที่สุดนะครับมีการใช้งานที่เยอะที่สุดและเยอะมากกว่ารถเก๋งหรือรถ SUV นะครับกลุ่มลูกค้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคนที่ใช้รถกระบะก็เป็นตั้งแต่ในเมืองนะครับแล้วก็ต่างจังหวัดเพราะว่ากระบะประเภทนี้ค่อนข้างอเนกประสงค์ไม่ว่าจะเป็นบรรทุกของก็ได้หรือว่าใช้ขับขี่ไปไหนเดินทางเดี๋ยวนี้ก็สะดวกขึ้นนะครับเรียกง่ายๆว่าเป็นรถที่ค่อนข้างฟังชั่นอลนะครับใช้งานได้ดีหลักๆเลยนะครับสำหรับยางรถกระบะเนี่ยคิมอยากจะมองว่า3ส่วนนะครับที่เราควรที่จะใส่ใจมากๆที่สุดนะครับก็คือ1เรื่องความแข็งแรงในการรับน้ำหนักครับข้อที่2อายุการใช้งานครับเพราะเพื่อนๆเนี่ยใช้รถกระบะแน่นอนอยากให้ใช้งานได้คุ้มค่ามากที่สุดยางก็เหมือนกันครับก็ต้องใช้ได้คุ้มค่าและก็ยาวนานที่สุดส่วนสุดท้ายครับก็คือเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับแน่นอนไม่ว่าเพื่อนๆจะใช้รถแบบไหนก็อยากได้ยางหรืออะไรก็ได้ที่ประหยัดน้ำมันเพื่อที่จะลดค่าใช้จ่ายในทุกๆวันนี้ที่มันแบบเยอะมากขึ้นอยู่แล้วนะครับผมอย่างที่1นะครับสำหรับการรับน้ำหนักเนี่ยเราจะมีวิธีเลือกยางยังไงให้ยางของเราเนี่ยสามารถรับน้ำหนักกับตัวรถได้ดีนะครับเรามาดูใกล้ๆกันครับอย่างตัวอย่างตัวนี้นะครับ Bridgestone Duravit R611 นะครับโดยปกติอะครับยางทุกๆเส้นเนี่ยจะมีตัวชี้วัดว่าเฮ้ยยางตัวนี้เนี่ยสามารถรับน้ำหนักได้เท่าไหร่นะครับยาง Bridgestone Duravit R611 ตัวนี้เนี่ยก็มีตัวชี้วัดที่บอกชัดเจนนะครับว่ายางแต่ละเส้นเนี่ยรับน้ำหนักได้เท่าไหร่นะครับถ้าภาษาทางการเนี่ยเราก็เรียกว่าดัชนีรับน้ำหนักครับแต่รถกระบะเนี่ยจะแตกต่างจากรถเก๋งทั่วไปนะครับเพราะว่ายางกระบะเนี่ยจะมีดัชนีรับน้ำหนักอยู่2ตัวนะครับอย่างตัวนี้ครับ Bridgestone Duravit R611 ครับดัชนีรับน้ำหนักเนี่ยจะเป็นที่106/104เพื่อนๆงงใช่ไหมครับว่าเฮ้ยถ้ามันมี2ตัวแล้วเราจะดูยังไงว่าตัวไหนมันเป็นตัวไหนมันคือดัชนีรับน้ำหนักของรถเราใช่ไหมครับยางกระบะโดยปกติแล้วเนี่ยมันจะมี2ฟังก์ชันการใช้งานครับก็คือ1ล้อเดี่ยวครับก็คือเหมือนรถกระบะทั่วๆไปที่เราใช้งานกันอยู่นะครับเราดูที่ตัวหน้านะครับดัชนีรับน้ำหนักล้อเดี่ยวก็คือ106นะครับผมส่วน104ก็คือดัชนีสำหรับการรับน้ำหนักล้อคู่ครับเพราะว่ามันมีรถบรรทุกหลายประเภทนะครับก็คือรถที่มันดัดแปลงเนี่ยใช้ล้อหลังเนี่ยเป็นล้อคู่นะครับแต่ว่าที่น่าสังเกตก็คือ106กับ104แน่นอนครับ106คือรับน้ำหนักได้950กิโลกรัมต่อเส้น104รับได้900กิโลกรัมต่อเส้นแล้วทำไมล้อเดี่ยวกับล้อคู่การรับน้ำหนักถึงไม่เท่ากันคิมจะมาอธิบายให้ฟังครับโดยปกติเนี่ยเมื่อเราใช้ล้อคู่เราต้องการที่จะรับน้ำหนักให้ได้เยอะมากที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ผลิตเนี่ยเขาก็เลยคำนวณมาแล้วว่าถ้าสมมุติว่ารับน้ำหนักเยอะเนี่ยมันมีโอกาสที่จะกดทับเยอะแล้วบริเวณล้อคู่เนี่ยเมื่อแก้มชนกับแก้มกันถ้ามันเกิดการเสียดสีกันเนี่ยมันมีโอกาสที่ยางเสียหายได้เขาก็เลยให้ค่าดัชนีรับน้ำหนักที่น้อยลงเพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้รับบรรทุกน้ำหนักที่น้อยลงไปด้วยเพื่อที่จะป้องกันการที่แก้มยางเนี่ยมาชนกันมาเสียดสีกันครับเพื่อนๆเนี่ยที่ใช้รถล้อเดี่ยวแล้วก็ตัดส่วนของ104ทิ้งเรามาดูที่106เนี่ยก็คือ950กิโลกรัมต่อเส้นนะครับคิมจะมาแยกแยะให้ฟังนิดนึงก็คืออย่างรถกระบะเนี่ยโดยปกติเนี่ยตัวรถกระบะเองเนี่ยน้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ 1.5 ตันถึง 1.8 ตันครับเมื่อเรามาคำนวณยาง4เส้นเนี่ย950คูณ4มันเท่ากับ 3,800 กิโลกรัมครับถ้าเพื่อนๆแบบแม็กซิมัมเลยนะครับรถกระบะของเพื่อนๆเนี่ยน้ำหนัก 1.8 ตันแปลว่าการบรรทุกของบรรทุกคนเนี่ยได้อีก2ตันเท่านั้นแหละครับเพื่อนๆก็รู้แล้วว่าการบรรทุกแต่ละครั้งเนี่ยเราบรรทุกได้ประมาณเท่าไหร่เราก็สบายใจว่ายางของเราเนี่ยสามารถที่จะใช้งานกับการบรรทุกนั้นๆได้แต่ว่าที่สำคัญอีกนิดนึงครับสิ่งที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งของยางเลยก็คือเรื่องของลมยางครับลมยางเนี่ยต้องสัมพันธ์กับการรับน้ำหนักอย่าง Bridgestone Duravit R611 รุ่นนี้เนี่ยค่าแม็กซิมัมในการเติมลมเนี่ยอยู่ที่54 psi แปลว่าการที่เราเติมลม54 psi เนี่ยยางตัวนี้สามารถรับน้ำหนักได้950กิโลกรัมนะครับต้องสัมพันธ์กันนะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราบรรทุกหนักเต็มเลย2ตันแล้วโอ้โห
ติเราไปเติมอยู่เท่าเดิม40อันนี้ยางมันก็ไม่สามารถที่จะรับน้ำหนักได้เหมือนกันนะครับโครงยางเป็นส่วนหนึ่งที่รับน้ำหนักแล้วก็ลมยางก็อีกส่วนหนึ่งเป็นตัวที่ช่วยพยุงการรับน้ำหนักนะครับ2ส่วนนี้ดัชนีน้ำหนักกับลมยางเนี่ยควรที่จะเช็คอย่างสม่ำเสมอนะครับเพื่อนๆข้อที่2นะครับต่อมาที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือเรื่องของอายุการใช้งานครับไม่ว่าจะรถบ้านหรือรถเชิงพาณิชย์เนี่ยเรื่องอายุการใช้งานเป็นส่วนสำคัญใครๆก็อยากซื้อยางครั้งหนึ่งแล้วก็ใช้ได้นานๆแต่ว่าการที่เราจะยืดอายุการใช้งานง่ายๆเลยเราดูได้ทั้งยางเองแล้วก็วิธีการดูแลของเราเอง 1. การสลับยางถ่วงล้อเราต้องสลับยางถ่วงล้ออย่างสม่ำเสมอเพื่อให้ล้อหน้าและล้อหลังสึกเสมอกันตลอดเวลาเพราะบางทีเนี่ยบางคนที่บรรทุกหนักล้อหลังก็อาจจะสึกเร็วกว่าก็อาจจะทำให้ยางหน้าเนี่ยยังไม่ทันหมดเลยแต่ยางหลังหมดแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนยางอีกแล้วแต่ถ้าเราสลับยางขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นว่ายางทุกเส้นเนี่ยมีการสึกที่เท่ากันมันก็เหมือนกับยืดอายุการใช้งานได้เพิ่มมากขึ้นไม่ใช่ว่าคู่นึงสึกหมดแล้วอีกคู่นึงยังสึกไม่หมดต้องเปลี่ยนแค่นั้นนะครับส่วนที่2ก็คือเรื่องลมยางครับแน่นอนว่ามันสัมพันธ์กับเรื่องรับน้ำหนักถ้าคุณไม่เติมลมยางอย่างสม่ำเสมอยางเนี่ยก็ถูกทำภาระหน้าที่มากขึ้นทำให้การกดทับมากขึ้นการสึกหลอก็จะมากขึ้นเช่นกันครับส่วนสุดท้ายก็คือเรื่องของการรับน้ำหนักส่งผลแน่นอนในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองและการสึกของยางพูดง่ายๆถ้าสมมติเรายิ่งกดทับหนักมากเท่าไหร่เนี่ยอัตราการสึกเมื่อถูกปั่นกับพื้นถนนเนี่ยมันก็ยิ่งสึกได้มากขึ้นเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ย3ส่วนนี้เนี่ยส่วนแรกการสลับยางถ่วงล้อทำให้ยืดอายุการใช้งานนะครับลมยางก็ช่วยทำให้ยืดอายุการใช้งานส่วนเรื่องบรรทุกถ้าให้มันสัมพันธ์กับยางเนี่ยอายุการใช้งานก็จะนานเหมือนกันนะครับผมคิมอยากจะแนะนำอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าอย่างไทยบิดของเราเนี่ยก็จะมีรถขนส่งที่ขนส่งยางอยู่แล้วเป็นประจำทางเราเนี่ยก็เลือก Bridgestone Duravis R611 รุ่นนี้เนี่ยมาใช้กับรถกระบะของเราในการบรรทุกของเพราะว่าข้อแรกเลยเนี่ยอายุการใช้งานการสึกช้ากว่ายี่ห้ออื่นๆนะครับส่วนที่2ก็คือเรื่องของโครงสร้างการรับน้ำหนักครับเพราะว่ายางตัวนี้เนี่ยคือพูดง่ายๆตั้งแต่ใช้ขนส่งมาเนี่ย Bridgestone Duravis R611 ไม่เคยบวมให้ผมเห็นเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆเชื่อนะครับสำหรับรถกระบะเนี่ยยางราคาแตกต่างกันไม่มากเลยครับแบรนด์บนแบบพรีเมียมอย่าง Bridgestone Michelin เนี่ยก็อยู่ประมาณ 2,000 ปลายๆ 3,000 ต้นๆส่วนถ้าแบรนด์ราคาประหยัดก็อยู่ประมาณ 2,000 ต้นๆต่างกันอยู่เส้นละ 6-700 แต่ว่าอายุการใช้งานต่างกันเกือบเท่าตัวถ้าผมแนะนำเลยนะ Bridgestone Duravis R611 เนี่ยก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆว่าคุณซื้อยางแพงขึ้นมานิดเดียวคุณได้ยางที่ทนอายุการใช้งานนานคุ้มค่ามากๆครับส่วนสุดท้ายที่ต้องพูดถึงก็คือเรื่องของการประหยัดน้ำมันแน่นอนครับว่าการประหยัดน้ำมันเราอาจจะดูได้ยากหรือเช็คได้ยากแต่ว่าปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าประเทศไทยดีอย่างก็คือเรามีมอก.ที่เป็นสติ๊กเกอร์บอกว่าเฮ้ยยางแต่ละตัวเนี่ยอยู่เกรดอะไรนะ A ถึง G แตกต่างกันอยู่ 7-8% นะครับผมมันจำแนกจากแรงต้านทานการหมุนครับสมมุติเราเปรียบเทียบง่ายๆครับยาง A กับยาง B เรากิ้งด้วยแรงเท่าๆกันไปนะครับเกรด A เนี่ยวิ่งได้ไกลกว่าแต่ยาง B วิ่งได้สั้นกว่าประมาณ 3-4 เมตรนั่นเท่ากับว่ายาง A เมื่อเราใช้แรงเท่ากันเนี่ยอัตราการเสียดทานเนี่ยมันน้อยกว่าเท่ากับการใช้พลังงานเนี่ยมันก็จะน้อยกว่ายาง B ที่ไปได้ใกล้กว่าครับยาง Bridgestone Duravis R611 รุ่นนี้เนี่ยอยู่ที่เกรด C เทียบเท่ากับยางกลุ่มพวก NSF เลยนะครับในปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย Bridgestone Duravis R611 ที่คิมเลือกใช้กับรถบรรทุกรถกระบะผมก็ถือว่าเป็นยางที่ประหยัดน้ำมันที่คิมแบบแฮปปี้มันอาจจะประหยัดแค่แบบ1% 2% แต่ว่าการใช้งานของเราอย่างเงี้ย 7-8 หมื่นโล2% ก็ถือว่าเป็นมูลค่าที่เยอะพูดง่ายๆเนี่ยเหมือนกับคุณได้ยางใหม่ถ้าคุณประหยัดน้ำมันได้เยอะๆแบบฟรีๆโดยไม่ต้องเสียเบิ้ล2ต่อทั้งค่าน้ำมันแล้วก็ค่ายางเพราะฉะนั้นเนี่ย3ส่วนหลักๆเลยนะครับที่คิมอยากจะพูดถึงก็คือ 1. การรับน้ำหนักของยางรถกระบะต้องดีเพื่อป้องกันการบวมเสียหายอย่างที่2การดูแลรักษานะครับจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยใช้ยางได้อย่างคุ้มค่ามากที่สุดยืดอายุการใช้งานมากที่สุดส่วนที่3เรื่องประหยัดเงินในกระเป๋านะครับก็คือดูเกรดบนลาเบลบนสติ๊กเกอร์นะครับว่าได้เกรดได้ดีๆเนี่ยช่วยประหยัดน้ำมันช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายเพื่อนๆแน่นอนครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นวิธีการเลือกยางรถกระบะที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้ยางกระบะที่คุ้มค่ามากที่สุดครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนนะครับที่ติดตามชม
ทายบิดนะครับกับคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทายบิดของเราด้วยนะครับเราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปทุกคนสามารถที่จะสนับสนุนทายบิดนะครับเพื่อที่จะให้ทายบิดเนี่ยเรามีรีวิวที่เจ๋งกว่านี้แล้วก็เพิ่มศักยภาพในการทำคอนเทนต์ดีๆออกมาให้เยอะมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นรีวิวยางจากการใช้งานจริงๆไปวิ่งแข่งบนแทร็กกิ้งอะไรเงี้ยนะครับยังไงก็สวัสดีครับขอบคุณครับ